ในปี 2019 กองทัพอินเดียได้เผยแพร่ภาพถ่ายรอยเท้าขนาดใหญ่บนหิมะยาว 32 นิ้ว กว้าง 15 นิ้วที่พบบริเวณค่ายฐานมาการูในประเทศเนปาลส่งผลให้ตำนานปริศนาสิ่งมีชีวิตบนเทือกเขาหิมาลัยกลับมาได้รับความสนใจอีกครั้งแต่นี่ไม่ใช่ครั้งแรกที่มีการค้นพบร่องรอยปริศนาเช่นนี้ย้อนกลับไปเมื่อกว่า 70 ปีก่อนการค้นพบรอยเท้าลึกลับบนธารน้ำแข็งเมนลุงได้จุดประกายการแข่งขันครั้งใหญ่ในการตามล่าหาความจริงของสิ่งมีชีวิตที่ถูกเรียกว่าเยติจนนำไปสู่การค้นพบที่น่าทึ่งมากมายติดตามชมได้ในเยติจากตำนานสู่การค้นพบความจริงกันครับอีกหนึ่งทางเลือกที่แมทช์กับกิจวัตรการบำรุงสมองของผมที่เพิ่มจากโอเมก้า 3 คือ Clarity Japan Ginkgo Biloba สารสกัดใบแปะก๊วยจากประเทศญี่ปุ่นสร้างสมองที่แข็งแรงและมีสุขภาพสมองที่ดีแบบยืนยาวเหมือนต้นแปะก๊วยพร้อมกันกับผมศึกษาข้อมูลเพิ่มเติมของแบรนด์ที่ผมไว้ใจได้ที่ clarity.asia/abdultaytube หรือคลิกลิงก์ใต้คลิปได้เลยครับ1. ตำนานแห่งขุนเขาคำว่าเยติมีรากศัพท์มาจากภาษาของชาวเชอร์ปาซึ่งเป็นชนเผ่าทิเบตโดยมาจากคำว่าเยและเตรวมกันแล้วมีความหมายว่าหมีที่อาศัยอยู่บนหน้าผาเป็นสิ่งมีชีวิตที่ปรากฏในตำนานมาตั้งแต่ยุคก่อนพุทธกาลและยังถูกกล่าวถึงในคัมภีร์ศาสนาของทิเบตในคัมภีร์มณิกบุมของทิเบตที่เขียนขึ้นในศตวรรษที่ 12 ได้บันทึกเรื่องราวเกี่ยวกับต้นกำเนิดของเยติไว้ว่ามีพระโพธิสัตว์ที่อยู่ในร่างลิงถูกส่งมาจากสวรรค์เพื่อมาบำเพ็ญเพียรในทิเบตระหว่างนั้นได้พบกับนางยักษ์ชินโมซึ่งเป็นอวตารของเทพเจ้าในพุทธศาสนาทั้งสองได้แต่งงานกันและให้กำเนิดบุตรหลานที่มีลักษณะกึ่งลิงกึ่งมนุษย์ก่อนที่เผ่าพันธุ์นี้จะค่อยๆวิวัฒนาการกลายเป็นมนุษย์ในที่สุดแต่บางส่วนไม่ได้พัฒนาจนเป็นมนุษย์อย่างสมบูรณ์และกลายเป็นเยติผู้ที่อ้างว่าเคยพบเห็นเยติต่างให้คำบรรยายที่ตรงกันว่ามันเป็นสิ่งมีชีวิตขนาดใหญ่คล้ายลิงสูง 7-8 ฟุตน้ำหนักราว 90-180 กิโลกรัมมีแขนยาวหน้าอกและท้องแข็งแรงลำตัวปกคลุมด้วยขนสีน้ำตาลแดงหรือเทาดำยกเว้นที่ใบหน้าที่น่าสนใจคือมันเดินสองขาเหมือนกับมนุษย์ส่วนใหญ่แล้วจะพบเห็นตัวเดียวหรือเป็นคู่สื่อสารกันด้วยเสียงผิวปากและมีกลิ่นตัวรุนแรงชาวพื้นเมืองเชื่อว่าการพบเห็นเยติเป็นลางร้ายบ่งบอกถึงความตายหรือหายนะที่กำลังจะมาถึงความเชื่อเกี่ยวกับเยติฝังรากลึกในวัฒนธรรมของชาวเทือกเขาหิมาลัยมาอย่างยาวนานจนกระทั่งในปี 326 ก่อนคริสตกาลเมื่อพระเจ้าอเล็กซานเดอร์มหาราชเสด็จมาพิชิตดินแดนส่วนหนึ่งของอินเดียพระองค์ถึงกับทรงขอพบเยติแต่ชาวพื้นเมืองปฏิเสธโดยอ้างว่าเยติไม่สามารถมีชีวิตอยู่ได้ในที่ต่ำจำเป็นต้องอาศัยอยู่บนภูเขาสูงเท่านั้น 2. จุดเริ่มต้นของการค้นหาเยติในยุคสมัยใหม่เริ่มต้นอย่างจริงจังในปี 1832 เมื่อนักธรรมชาติวิทยาชาวอังกฤษไบรอัน ฮอดสันได้ตีพิมพ์บทความในวารสารของสมาคมเอเชียแห่งเบงกอลเล่าถึงการพบเห็นสิ่งมีชีวิตขนาดใหญ่ที่ไม่ใช่มนุษย์มีขนสีดำปกคลุมทั้งตัวแต่ว่าวิ่งหนีไปก่อนที่เขาจะได้สังเกตอย่างละเอียดฮอดสันเชื่อว่าสิ่งที่เขาเห็นคือโอรังอูตังแม้ในความเป็นจริงแล้วโอรังอูตังไม่ได้อาศัยอยู่ในแถบเทือกเขาหิมาลัยแต่จุดเปลี่ยนสำคัญนั้นเกิดขึ้นในปี 1951 เมื่อนักปีนเขาชาวอังกฤษอิริก ชิปตันและศัลยแพทย์ไมเคิล วอตต์ได้ค้นพบรอยเท้าปริศนาขณะสำรวจเส้นทางขึ้นยอดเขาเอเวอเรสต์ที่ธารน้ำแข็งเมนลุงรอยเท้าดังกล่าวมีขนาดยาว 13 นิ้วกว้าง 8 นิ้วคล้ายเท้ามนุษย์แต่ใหญ่กว่ามากชิปตันได้ถ่ายภาพโดยวางขวานไว้ข้างๆเพื่อเทียบขนาดภาพนี้ถูกตีพิมพ์ในสื่อทั่วโลกและกลายเป็นหลักฐานสำคัญที่จุดประกายความสนใจในวงกว้างความตื่นตัวในการตามหาเยติพุ่งสูงขึ้นอย่างรวดเร็วหนังสือพิมพ์ Daily Mail ของอังกฤษถึงขั้นส่งคณะสำรวจที่ประกอบไปด้วยนักข่าวและนักปีนเขามายังเนปาลในปี 1953 ด้วยงบประมาณมหาศาลที่หากคิดเป็นเงินในปัจจุบันจะมีมูลค่าสูงถึง 1.35 ล้านดอลลาร์สหรัฐความสนใจที่เพิ่มขึ้นนี้ส่งผลให้รัฐบาลเนปาลและสหรัฐอเมริกาต้องร่วมกันออกกฎระเบียบในปี 1959 โดยกำหนดให้ผู้ที่ต้องการค้นหาเยติต้องขออนุญาตและจ่ายค่าธรรมเนียมห้ามล่าเยติยกเว้นกรณีป้องกันตัวและหากจับได้ต้องส่งมอบให้กับรัฐบาลเนปาลรวมถึงการเผยแพร่ข้อมูลใดๆเกี่ยวกับเยติต้องได้รับอนุญาตจากรัฐบาลเนปาลก่อน
ที่น่าสนใจคือการออกกฎระเบียบดังกล่าวนั้นไม่ได้เกิดจากความแน่ใจว่าเยตินั้นมีตัวตนจริงแต่เป็นเพราะทั้งรัฐบาลเนปาลและสหรัฐอเมริกาเชื่อว่ามีความเป็นไปได้ที่เยติอาจจะมีอยู่จริงและต้องการควบคุมการค้นหาให้เป็นระบบพร้อมทั้งป้องกันไม่ให้เกิดความวุ่นวายจากการแย่งชิงการค้นพบครั้งสำคัญนี้ 3. นักสำรวจผู้ไขปริศนาในบรรดานักสำรวจที่ทุ่มเทชีวิตเพื่อไขปริศนาเยติปีเตอร์เบิร์นนับเป็นผู้อุทิศตนมากที่สุดคนหนึ่งเขาใช้เวลาถึง38เดือนในการสำรวจเทือกเขาฮิมาลัยผ่าน5ภารกิจและมุ่งมั่นที่จะพิสูจน์การมีอยู่ของเยติจุดเปลี่ยนสำคัญเกิดขึ้นเมื่อเขาได้เข้าถึงวัดพังโบเชซึ่งตั้งอยู่ที่ระดับความสูง 13,000 ฟุตที่อ้างว่ามีกะโหลกและมือของเยติเก็บรักษาไว้แม้ลามะจะปฏิเสธการที่เบิร์นไปขอยืมชิ้นส่วนมาศึกษาในตอนแรกแต่ด้วยเงินบริจาคจำนวนหนึ่งเบิร์นก็ได้รับอนุญาตให้นำนิ้วมือจากซากที่เชื่อว่าเป็นของเยติไปศึกษาเบิร์นได้รับความช่วยเหลือจากนักแสดงชื่อดังเจมส์สจ๊วตในการลักลอบนำชิ้นส่วนดังกล่าวออกจากเนปาลโดยภรรยาของสจ๊วตกลอเรียซ่อนนิ้วมือนั้นในกระเป๋าชุดชั้นในและนำพาไปถึงลอนดอนเมื่อศาสตราจารย์วิลเลียมออสแมนฮิลได้วิเคราะห์นิ้วมือดังกล่าวผลปรากฏว่าเป็นเพียงนิ้วมือมนุษย์ธรรมดาอีกหนึ่งบุคคลสำคัญคือไรโฮเมสเนอร์นักปีนเขาระดับตำนานชาวอิตาลีผู้ได้รับการยกย่องว่าเป็นนักปีนเขาที่ยิ่งใหญ่ที่สุดที่ยังมีชีวิตอยู่เมสเนอร์เคยปฏิเสธการมีอยู่ของเยติมาโดยตลอดจนกระทั่งในปี 1986 เขาได้พบกับสิ่งมีชีวิตประหลาดขณะเดินทางบนเส้นทางโบราณของชาวเชอร์ปาสิ่งที่เขาเห็นคือสิ่งมีชีวิตขนาดใหญ่สีเข้มสูงราว7ฟุตเดิน2ขาและวิ่งได้เร็วกว่ามนุษย์สามารถกระโดดจากต้นไม้ต้นหนึ่งไปอีกต้นหนึ่งได้เหตุการณ์นี้ทำให้เมสเนอร์หมกมุ่นกับการตามหาเยติอยู่ถึง12ปีแต่คนที่สร้างความเปลี่ยนแปลงครั้งสำคัญในการไขปริศนานี้คือแดเนียลซีเทเลอร์ผู้เขียนหนังสือเยตินิเวศวิทยาแห่งปริศนาหรือเยติ The Ecology of Mystery เขาได้ทุ่มเทศึกษาในหุบเขาบารุนของเนปาลพื้นที่ป่าทึบที่มีฝนตกชุกและแทบไม่มีใครเคยเข้าไปสำรวจที่นี่เองที่เทเลอร์พบรอยเท้าปริศนาที่สดใหม่และการค้นพบนี้นำไปสู่การเปลี่ยนแปลงความเข้าใจเกี่ยวกับเยติอย่างสิ้นเชิง 4. การค้นพบความจริงแดเนียลซีเทเลอร์ได้ค้นพบข้อเท็จจริงสำคัญจากการศึกษารอยเท้าปริศนาในหุบเขาบารุนเขาพบว่ารอยเท้าเหล่านั้นมีร่องรอยของเล็บปรากฏอยู่ด้วยซึ่งไม่ใช่ลักษณะของสัตว์ตระกูลลิงหรือมนุษย์การค้นพบนี้นำไปสู่การสืบค้นที่อยู่อาศัยของสัตว์ปริศนาจนกระทั่งพบเส้นขนที่เมื่อนำไปวิเคราะห์ DNA พบว่าเป็นของหมีชนิดพิเศษที่ชาวเนปาลเรียกกันว่ารุกบาลูหรือหมีต้นไม้เทเลอร์ได้อธิบายปริศนาของภาพถ่ายรอยเท้าที่โด่งดังของอีริช ชิปตันว่าเกิดจากลักษณะการเดินของหมีที่มักวางเท้าหลังทับรอยเท้าหน้าทำให้ดูเหมือนเป็นรอยเท้าขนาดใหญ่ของสิ่งมีชีวิตที่เดิน2ขาเมื่อเท้าหน้าประทับพื้นจะทิ้งรอยเล็บไว้แต่เมื่อเท้าหลังเหยียบทับแรงกดจะทำให้รอยเล็บจางหายไปและบ่อยครั้งที่เท้าหลังไม่ได้ทับรอยเท้าหน้าอย่างสมบูรณ์ทำให้รอยเท้าดูใหญ่ขึ้นการค้นพบนี้ได้รับการยืนยันจากผลการศึกษาทางวิทยาศาสตร์หลายชิ้นในปี 2014 นักพันธุศาสตร์จากมหาวิทยาลัยออกฟอร์ดไบรอันไซต์ได้วิเคราะห์ DNA จากตัวอย่างขนกว่า 30 ตัวอย่างจากพื้นที่ต่างๆในเทือกเขาฮิมาลัยที่เชื่อว่าเป็นของเยติผลปรากฏว่าเกือบทั้งหมดนั้นเป็นของสัตว์ทั่วไปเช่นม้าและหมีส่วนตัวอย่างที่เหลือเมื่อตรวจสอบซ้ำพบว่าเป็นของหมีสีน้ำตาลฮิมาลัยสายพันธุ์ย่อยที่หายากในปี 2017 การศึกษาที่มหาวิทยาลัยในนิวยอร์กได้วิเคราะห์ตัวอย่างที่เชื่อว่าเป็นของเยติอีก 9 ชิ้นทั้งขนกระดูกและฟันผลการศึกษายืนยันว่า 8 ตัวอย่างเป็นของหมีดำเอเชียหมีสีน้ำตาลฮิมาลัยหรือหมีสีน้ำตาลทิเบตและอีกตัวอย่างหนึ่งเป็นของสุนัขผลการศึกษาเหล่านี้ได้ไขปริศนาที่คาใจมานานว่าเยติที่ปรากฏในตำนานนั้นแท้จริงแล้วคือหมีชนิดต่างๆที่อาศัยอยู่ในเทือกเขาฮิมาลัยนั่นเอง 5. มรดกแห่งการค้นหาแม้ว่าการค้นหาเยติจะพิสูจน์ได้ว่าไม่มีสิ่งมีชีวิตลึกลับอย่างที่เชื่อกันมาแต่การสำรวจค้นหาที่ยาวนานกว่าศตวรรษได้นำไปสู่การค้นพบที่น่าตื่นตาตื่นใจมากมายโดยเฉพาะในเทือกเขาฮิมาลัยที่ยังเป็นที่อยู่ของเสือดาวหิมะสัตว์สวยงามที่เหลืออยู่เพียงราว 4,000 ตัวและกำลังเผชิญภัยคุกคามจากการเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศนักวิทยาศาสตร์ประเมินว่าเรายังค้นพบสิ่งมีชีวิตบนโลกได้เพียง 10-20% เท่านั้นแต่ละปียังมีการค้นพบสายพันธุ์ใหม่ๆอย่างต่อเนื่องเช่นในปี 2020
มีการค้นพบลิงชนิดใหม่ในป่าทึบของพม่าเรียกว่าโปปาแลงเกอร์มีลักษณะเด่นคือดวงตาที่ดูคล้ายสวมแว่นแม้จะมีประวัติการอยู่อาศัยย้อนไปถึง1 ล้านปีแต่เพิ่งถูกค้นพบเมื่อไม่นานมานี้และมีจำนวนเหลือน้อยกว่า200ตัวที่น่าสนใจคือสิ่งมีชีวิตที่อาจจะเป็นต้นกำเนิดของตำนานเยติอาจจะเป็นสัตว์ที่สูญพันธุ์ไปแล้วที่ชื่อไกแกนโทพิเทคัสลิงขนาดยักษ์สูงราว10 ฟุตน้ำหนัก200-300 กิโลกรัมมีขนหนาปกคลุมร่างกายและอาจจะเดิน2 ขาได้ซากฟอสซิลของมันถูกพบใกล้กับเทือกเขาฮิมาลัยและมีอายุย้อนไปถึง2 ล้านปีก่อนจนถึงราว 200,000 ปีที่แล้วเป็นไปได้ว่ามนุษย์ในยุคโบราณอาจจะเคยพบเห็นสัตว์ชนิดนี้และถ่ายทอดเรื่องราวสืบต่อกันมาจนกลายเป็นตำนานเยติในที่สุดครับการค้นหาเยติสะท้อนให้เห็นธรรมชาติของมนุษย์ที่มักหลงไหลในสิ่งลึกลับและแสวงหาสิ่งที่จับต้องไม่ได้แต่บางครั้งเราอาจจะมองข้ามสิ่งมหัศจรรย์ที่มีอยู่จริงไปความท้าทายที่แท้จริงในปัจจุบันจึงไม่ใช่การพิสูจน์ความมีอยู่ของสิ่งมีชีวิตในตำนานแต่ว่าเป็นการอนุรักษ์สิ่งมีชีวิตที่กำลังจะสูญหายไปโดยเฉพาะในระบบนิเวศอันเปราะบางของเทือกเขาฮิมาลัยที่กำลังเผชิญกับการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่จากภาวะโลกร้อนนั่นเองครับ